بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعدต่อไปนี้จะเป็นการอธิบายถึงเรื่องของการละหมาดและวิธีการละหมาดการละหมาดนั้นถือเป็นอิบาดะห์ที่กำหนดให้มุสลิมนั้นได้แสดงการคารวะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประจำในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลาการละหมาดฟัรดู5 เวลานี้ถือเป็นอิบาดะห์ที่มีเกียรติและมีความสำคัญยิ่งเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปรับบัญชาจากพระองค์โดยตรงในคืนอิสเราะห์และมิอราจและการละหมาดนี้เองคือสิ่งแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ดังหะดีษของท่านนบีที่มีความว่าแท้จริงสิ่งแรกที่มนุษย์จะถูกสอบถามในวันกิยามะห์จากการงานของพวกเขาคือการละหมาดเงื่อนไขของการละหมาดมุสลิมที่พร้อมจะทำการละหมาดนั้นเขาจะต้องอยู่ในลักษณะอันประกอบด้วยหลัก6 ประการคือ 1. การตั้งเจตนาหรือที่เราเรียกกันว่าการเนียด 2. การแต่งกายที่มิดชิดเรียบร้อยชายให้แต่งกายให้เรียบร้อยโดยเฉพาะส่วนที่อยู่ระหว่างสะดือและหัวเข่าที่เรียกว่าเอาเราะห์ส่วนหญิงจะต้องปกปิดทั้งร่างกายให้มิดชิดยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ 3. ผินหน้าสู่กิบละห์คำว่ากิบละห์คือทิศที่ตั้งของกะอ์บะห์หรือไบตุลลอฮ์อยู่ที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบีย 4. เข้าสู่เวลาละหมาดซุฮรีเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์คล้อยไปทางทิศตะวันตกจนถึงเงาของสิ่งหนึ่งเท่าตัวเองละหมาดอัสรีเริ่มตั้งแต่เงาของสิ่งหนึ่งเท่าตัวเองจนถึงดวงอาทิตย์ตกละหมาดมักริบเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกจนถึงหมดแสงแดงที่ขอบฟ้าทิศตะวันตกละหมาดอิชาเริ่มตั้งแต่หมดแสงแดงที่ขอบฟ้าทิศตะวันตกจนถึงแสงอรุณของวันใหม่ทางที่ดีควรละหมาดก่อนครึ่งแรกของค่ำคืนละหมาดซุบฮีเริ่มตั้งแต่อรุณขึ้นจนกระทั่งแสงแดงของดวงอาทิตย์ปรากฏ 5. เสื้อผ้าร่างกายและสถานที่ต้องมีความสะอาดจากสิ่งที่เป็นนะญิส 6. มีความสะอาดจากหะดัษเล็กและหะดัษใหญ่การอาบน้ำละหมาดวิธีการอาบน้ำละหมาดมีดังต่อไปนี้ 1. ตั้งเจตนาในการอาบน้ำละหมาดทั้งนี้เพื่อจำแนกกันระหว่างการชำระล้างอวัยวะตามศาสนบัญญัติกับการชำระล้างอวัยวะเพื่อทำความสะอาดตามธรรมดา 2. กล่าวบิสมิลลาห์ 3. ล้างมือทั้งสองกับข้อมือ3 ครั้งโดยล้างข้างขวาก่อนข้างซ้าย 4. เอาน้ำใส่ปากแล้วสูดน้ำเข้าจมูกและแส่งน้ำออกจากจมูกแล้วบ้วนปาก3 ครั้ง 5. ล้างหน้า3 ครั้งขอบเขตของหน้าอยู่ระหว่างตีนผมด้านบนหน้าผากจนถึงใต้คางและอยู่ระหว่างติ่งหูทั้ง2 ข้าง
6. ล้างมือทั้งสองจนถึงข้อศอก3 ครั้งโดยล้างข้างขวาก่อนข้างซ้าย 7. เช็ดศีรษะโดยใช้มือทั้งสองลูบตั้งแต่ตีนผมด้านหน้าผากไปทางด้านหลังแล้วลูบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 8. เช็ดใบหูทั้งสองโดยเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในรูหูแล้วเอานิ้วหัวแม่มือเช็ดใบหูด้านนอก 9. ล้างเท้าทั้งสองจนถึงตาตุ่ม3 ครั้งโดยล้างเท้าขวาก่อนเท้าซ้ายการอาบน้ำละหมาดนี้จะต้องทำด้วยความประณีตบรรจงให้น้ำเข้าทั่วอวัยวะทุกส่วนที่ต้องการล้างขณะอาบน้ำละหมาดจะต้องทำต่อเนื่องและเรียงตามลำดับอวัยวะที่ต้องล้างในการอาบน้ำละหมาดเมื่อเสร็จเรียบร้อยควรผินหน้าไปทางกิบละห์แล้วอ่านดุอาว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละห์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์การอาซานอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله الله أكبر الله أكبر لا